สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Fighting Fit ชลบุรีนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการสั่งต้นไม้มาอีก1ต้นนะครับจากใน Facebook นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นต้นอะไรนะครับครับและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับต้นไม้ที่ส่งมาแล้วนะครับอันนี้ที่สั่งมานี่ก็จะเป็นไกรภูเขานะครับยอดแดงนะครับนี่ครับอันนี้เป็นสภาพที่ส่งมาถึงนะครับแต่ว่าสภาพก่อนหน้าเนี่ยคนที่ผมสั่งไปกับเขาเนี่ยสภาพตะกร้าเขาดีกว่านี้นะครับอันนี้คาดว่าเสียหายจากการขนส่งล้วนๆเลยนะครับนี่นะครับนี่แตกนะครับตะกร้าแตกตะกร้าแตกหลายตำแหน่งครับตรงนี้ก็แตกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็แตกนะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าต้นไม้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับขนส่งแย่มากครับนี่เพราะคนที่เขาส่งมาเนี่ยเขาทำมาดีแล้วนะครับแพ็กเกจมาอย่างดีแล้วก็ให้เห็นว่าเป็นต้นไม้แต่เขาก็ยังทำมีขนส่งเนี่ยทำให้ต้นไม้เสียหายนะครับต้นไม้ไม่เสียหายครับแพ็กเกจมันเสียหายเนี่ยครับตะกร้าอันบนนี่ไม่เสียหายครับเดี๋ยวนี้ไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกเลยครับตะกร้าอุ้ยส่วนใบล่างนี้เยินอันนี้เขาก็แพ็คมาถือว่าดีนะครับเนี่ยจะไม่ดีก็ตรงขนส่งนี่นะครับเพราะว่าต้นไม้เป็นต้นใหญ่นะครับจะให้เหมือนกับคุณลูกกักก็คงไม่ได้นะครับเพราะอันนี้ไม้ต้นใหญ่มากครับครับดูสภาพตะกร้าครับไม่ขนส่งไม่ระวังเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะเทปที่ห่อต้นนะครับต้นไม่เป็นอะไรนะครับถ้าเกิดว่ามันมีเสียหายนี่คงเสียดายแย่ครับเพราะต้นไม้ต้นใหญ่มากจะเทียบกับอะไรดีเนี่ยคือต้นใหญ่จริงครับอันนี้ขวด 1.25 นะครับนี่เล็กเลยครับ น
กเดี๋ยวทำการเปลี่ยนกระถางครับน่านี่นะครับ ตรงนี้แตกนะครับไม้ก็น่าจะติดดีแล้วนะครับเพราะว่ามีการแตกยอดแล้วแต่ตรงส่วนด้านบนนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าจะแตกหรือเปล่านะครับแต่เห็นมีแนวลากเดินมานี่นะครับ คิดว่าน่าจะมีแตกได้อีกนะครับตรงนี้น่าจะไม่ตายนะครับเปลี่ยนดินอะไรแล้วเดี๋ยวคงจะมีรากออกมาอีกนะครับนี่นะครับเดี๋ยวทำการเปลี่ยนกระถางก่อนดีกว่านะครับโอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้กระถางมา1 ลูกแล้วนะครับเป็นกระถางเก่านะครับอันนี้มันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ครับขานหักไปฝั่งหนึ่งนะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับเพื่อเดี๋ยวจะทำการเอาเครื่องปลูกเนี่ยของผมใส่ด้านล่างเลยนะครับด้านล่างกระถางได้ลองด้วยหินใหญ่ๆสักหน่อยนึงนะครับเพื่อกันเครื่องปลูกของผมเนี่ยไหลลงไปกับน้ำนะครับโอเคตอนนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการรดน้ำเลยนะครับตอนนี้นะครับก็ทำการเปลี่ยนกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะเลี้ยงในกระถางเนี่ยไปอีกสัก1 ปีนะครับเนี่ยนะครับเลือกค่อยๆเลือกลากไปนะครับว่าจะเอาอันไหนไว้ใช้นะครับต้นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแต่ว่าติดตรงขนส่งแค่นั้นนะครับขนส่งดำเนินการจัดส่งไม่ดีนะครับไม่ระวังนะครับแต่คนแพ็คเนี่ยแพ็คของมาดีแล้วนะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ต้นไม้นะครับก็ติดตามเฟซของคนนี้ได้เลยนะครับชื่อ
ชื่อเฟซว่าคนบ้านสองนะครับโกต้มชาโลนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับแล้วก็แปะโปรไฟล์ของเขาไว้ให้นะครับต้องคอยไปติดตามดูกันนะครับว่าเขาจะมีต้นไม้อะไรมาขายนะครับแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมสั่งมาจากในกลุ่มบอนไซกลุ่มไหนนะครับโอเคครับส่วนคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมนะครับตอนนี้จะเดินทางถึง 1,000 Subscribe แล้วนะครับใกล้จะผ่านแล้วนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับผม